ภารกิจตามหาหิมะบนภูเขานะคะก็คือ snowfall hunt mission เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าsnowboard season จะจบแล้วแต่ว่าได้ยินว่ามันจะมีหิมะมี snowstorm ก็เลยลองเสี่ยงดวงมาดูทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีหิมะไหมโอเคมาดูกันนะจะมี snow ไหมตอนนี้อยู่ที่สโตร์นะคะเห็นมีอยู่บนหลังคานิดหน่อยแต่เราจะไปดูกันว่ามีบนภูเขาไหมมีสโนว์เต็มไปหมดเลยวินเทอร์กลับมาอีกครั้งหนึ่งสรุปว่าภารกิจตามหาหิมะสำเร็จนะคะนี่ดูข้างหลังเห็นไหมเทลเต็มไปด้วยหิมะซึ่งจริงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแทบจะไม่เหลือสนามแล้วแต่วันนี้มีสโนว์ซ้อมตกกลับมาใหม่มิชชั่นสำเร็จค่ะ